เรามาจีนเราจะไม่เจอคนไทยนะทุกคน จะบอกว่ามอหัวตาเราคนไทยเกือบ300 คน เยอะไปไหนเจอแต่คนไทย คือไปไหนมาไหนคือคนไทยหมดห้องนั่งคุย EP 2 วันนี้นะคะมุจะมาแชร์ประสบการณ์ นักเรียนแลกเปลี่ยนที่มาประเทศจีนเนาะแล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะนี่คือแขกรับเชิญของเราค่ะ ครับ ชื่ออะไร ผมชื่อไอรินนะครับผมเป็นนักเรียนปี4นะครับอยู่คณะเดียวกันกับมุก ก็คือคณะ คณะหอหวนเฉียเย่นเป็นคณะศึกษาศาสตร์ภาษาจีน ก็คือคณะการสอน ใช่ครับผม อยู่ที่มหัวเฉียวนะคะ บางคนอาจจะพูดว่าอยู่มหัวเฉียวก็คือประเทศไทยหรือเปล่า ใช่ แต่ว่ามันไม่ใช่นะทุกคนเพราะว่าที่จีนก็มีมหัวเฉียวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้มุกกับไอดินนะคะจะมาแชร์ประสบการณ์นักเรียนแลกเปลี่ยนของเราที่เรามาอยู่จีนแล้ว4 ปี จะจบอยู่แล้วในอีกปีหน้า เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ก็คือทั้งของมุกและของไอดินกัน มาคำถามแรกเลยก็คือ เคยเรียนจีนมาก่อนไหม ถ้าส่วนตัวไอดินเนี่ยไอดินตอนอยู่สมัยมัธยมเนี่ยเคยเรียนอยู่แล้วตอนขึ้นม .4 ตั้งแต่ม .4 ถึงม .6 ที่โรงเรียนของไอดินมีเรียนอยู่แล้วต้องเท้าความก่อนว่าไอดินเรียนจบมาจากโรงเรียนเลยวิทยาคมที่จังหวัดเลยนะครับแล้วก็หาทุนมาได้จากการที่คุณแม่เป็นคนหาทุนมาให้แล้วพื้นฐานภาษาจีนเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นใช่มันก็คือเขาเรียกว่าอะไรมัธยมเรามีแบบว่า8 คาบ 9 คาบอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราได้เรียนภาษาจีนคืออาทิตย์หนึ่งมันแค่วัน2 วันใช่ไหมมันก็เลยแบบมันก็เลยไม่ได้ภาษาจีนเยอะขนาดนั้นแต่ว่าถ้าสำหรับผู้ไงกู สำหรับมุกนั้น เรียนภาษาจีนมาตั้งแต่ป .6 แล้วก็มันเป็นแบบว่ามันก็เรียนมาเรื่อยๆแต่มันก็เหมือนของไอดีเลยคือมันมีแบบ8 คาบ 9 คาบในของแต่ละวันแต่ว่าภาษาจีนที่มันเรียนจริงๆอาทิตย์หนึ่งเราเรียนแค่2 วันมันไม่ได้ปูพื้นฐานเยอะขนาดนั้นเพราะว่าพอเราออกมานอกห้องเรียนเราก็คุยภาษาไทยกับเพื่อนเรายังไม่รู้แบบว่าภาษาจีนแบบว่าถ้าเกิดเราใช้ในชีวิตประจำวันมันต้องพูดยังไงอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราก็คือการมีพื้นฐานโปรโมโฟอะไรแบบนี้อยู่แล้วแต่พอของกูนะมันเป็นขึ้นม.ปลายที่มันต้องเลือกสายตอนนั้นกูอยากเป็นหมอเพราะว่าเพราะว่ากูดูซีรีส์เว้ย คือกูดูซีรีส์แบบจีนเกาหลีอะไรแบบเนี้ยแล้วคือกูอยากเป็นหมอแล้วกูก็เลยคิดว่าเฮ้ยแต่ตัวกูมันไม่ได้คณิตแต่กูแค่ชื่นชอบในการเรียนวิทย์แล้วกูรู้สึกว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่ามันไปทางนั้นไม่ได้เพราะว่ากูเริ่มมาจากภาษาจีนตั้งแต่ป .6 ไงอันนี้เหมือนกันคล้ายกันใช่เพราะว่าตอนแรกไอดินถ้าเอาตรงๆไม่ได้เรียนจีนมาตั้งแต่ต้นเพราะว่าจริงๆตอนเรียนมัธยมตั้งแต่ม .1 จนถึงขึ้นจบม .6 จริงๆคือสายวิทย์คณิตแล้วพอขึ้นม .4 ปุ๊บมันจะมีช่วงที่ต้องเสริมภาษาต่างประเทศถูกป่ะก็คือมันจะมีภาษาอังกฤษกับภาษาจีนจริงๆมีภาษาญี่ปุ่นด้วยแต่ว่าเขาให้เรียนเฉพาะแค่ภาษาจีนถ้าเป็นคนที่เรียนสายวิทย์คณิตมันจะเอาภาษาที่ใหญ่สุดก่อนนึกออกไหมมันเลยได้เรียนแค่ภาษาจีนแล้วสมัยนั้นเนื่องจากว่าเป็นสายวิทย์คณิตเนาะการเรียนภาษาก็จะไม่ได้เน้นอยู่แล้วมันก็เลยเหมือนกับตอนนั้นเอาตรงๆใจจริงคือคิดว่าเรียนจีนเรียนทำไมวะไม่ได้ใช้อยู่ดีเหมือนเราเรียนเหมือนของมึงเรียนเริ่มมาจากวิทย์คณิตเนาะแต่ของกูคือเริ่มมาจากภาษาจีนกูก็เจอวิทย์คณิตเหมือนกันแต่มันไม่ได้ลงลึกที่แบบต้องไปนั่งผ่ากบผ่าอะไรแบบเนี้ยเท่าคนที่มันเรียนสายวิทย์เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความแตกต่างตรงนี้ที่แบบว่าคนนึงเริ่มมาจากวิทย์คณิตอีกคนนึงคือสายศิลป์จีนมาเลยโอเคเรามาต่อคำถามข้อ2กันพอเราจบม.ปลายแล้วเนี่ยทำไมถึงมีความรู้สึกว่าอยากมาต่อที่ประเทศจีนทั้งที่เราเรียนสายวิทย์คณิตมาตลอดเลยไม่จริงๆต้องบอกว่าจริงๆไอรินไม่ได้อยากมาเรียนจีนตั้งแต่แรกตรงว่าตอนแรกไม่ได้อยากเรียนจีนเรียนจบตอนแรกกะจะไปสถาปนิกกะจะไปสอนสถาปนิกที่มมส.มหาสารคามแต่คราวนี้คือก็อย่างที่บอกตอนแรกว่าคุณแม่หาทุนมาให้แล้วพอดีว่าณตอนนั้น
สอบติดมมสแค่สอบสัมภาษณ์ เขาวาดรูปสวยมากนะคะทุกคน เดี๋ยวจะโชว์ผลงานให้ดูนะ ไม่ คะ จริงๆอะสอบติดแค่สอบสัมภาษณ์ อ่าฮะ แล้วมันรอประกาศผลอยู่แล้วตอนนั้นนะคือพอแม่ให้ทุนตัวนี้มาก็เริ่มคิดว่าแบบระหว่างเรียนอยู่ไทยกับเรียนอยู่จีนอันไหนมันน่าสนุกกว่ากันแค่นั้นเลย แล้วก็เลยบอกว่าอย่างน้อยมันมีโอกาสมาก็คว้าไว้ดีกว่าเพราะว่ามันไม่ได้จะมาบ่อยๆเนาะมาเรียนจีนแล้วตอนนั้นอ่ะการที่คนเรียนจบต่างประเทศอ่ะสำหรับประเทศไทยนะตอนนั้นค่อนข้างที่จะต่อให้ตอนนี้ก็เหมือนกันก็ค่อนข้างที่จะมีผลต่อการหางานค่อนข้างพอสมควร มันก็คือแบบว่าถ้าเกินแบบว่าคนแก่เขาพูดกันก็คือเด็กจบนอก มันเลยมาไง มันก็คือเด็กจบนอกมันก็คือฟีลแบบนั้น ประมาณนั้นและอีกอย่างคือประสบการณ์มันได้เยอะกว่ามันได้เจอสิ่งที่เราแบบเปิดโลกอ่ะมันเปิดโลกตัวเองได้มากกว่าก็เลยมาดีกว่า แต่ถ้าสำหรับกูนะคือเพื่อนอะเรียนสายวิทย์คณิตเหมือนของมึงเลยแล้วเหมือนตอนเนี้ยมาอยู่จีนเหมือนกันเลยแต่อยู่จีนโดยการเรียนหมอเพราะว่าเหมือนเราเรียนสายวิทย์คณิตมาแล้วและเพื่อนกูชอบในภาษาจีนก็เลยมาต่อยอดหมอด้วยการมาเรียนที่จีนเพราะว่ามันคือความชื่นชอบทั้งสองอย่างแต่ของกูอ่ะคือกูก็ชอบหมอแต่ว่าเหมือนมปลายกูอ่ะกูไม่ได้ลงเรียนในสายวิทย์คณิตกูเลือกที่จะเรียนภาษาจีนเพราะฉะนั้นในส่วนของการเป็นหมอกูอ่ะมันเลยจะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน้อยลงมากกว่าเดิมแล้วส่วนที่กูมาเรียนที่จีนมันก็เพราะว่าเหมือนช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดปะเด็กของเด็กรุ่นกูมันคือช่วงโควิดแล้วคือมันเรียนออนไลน์แบบว่าเกือบจะทั้งปีอ่ะแล้วมันเลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเรามาจีนอะเราสอบแค่ตัวเดียวเลยคือ HSK แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่ไทยมึงต้องสอบทั้ง O-NET GAT-PAT แต่มันคือแบบว่าจบด้วยยุคโควิดมันคือยุคออนไลน์อ่ะมันจะแบบว่ามันไม่ได้มีเวลาไหนที่มันต้องไปนั่งติวหรืออะไรแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากติวและเราอยากสอบติดแบบจริงๆอ่ะมันมีทางเดียวเลยคือมาจีนคือมึงอ่านแค่ HSK อย่างเดียวแล้วมึงแบบว่าทำให้มันเต็มที่กับแค่แบบว่าวิชาเดียวคือวิชาภาษาจีนเพราะว่าถ้าเราเรียนอยู่ที่ไทยอ่ะมึงต้องสอบคณิตวิทย์ภาษาอังกฤษอะไรแบบเนี้ยมันคือมันเยอะสามัญอะไรพวกนี้ ใช่ สมัยก่อนอ่ะน้องรุ่นนี้จะยังไม่รู้จักไอ้พวกวิชาสามัญพวกนี้เพราะรุ่นนี้มีแล้วเพราะว่าพอเราจบในยุคโควิดปุ๊บอะทุกอย่างมันเปลี่ยนกันหมดเลยสมัยเรามันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสมัยเรามันไม่ใช่เอ็นทามันก่อนมันเป็นรุ่นใหม่จากเอ็นทาด้วยเรียกว่าอะไรวะแกดแพดเหรอแกดแพดโอเน็ตอะไรแบบนี้แกดแพดโอเน็ตเด็ก65เด็กอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเป็นรุ่นเราอ่ะจะรู้จักกันใช่มันเพิ่งเปลี่ยนได้มันปีแล้วมั้งมันเปลี่ยนแล้วพอมันเปลี่ยนไปเยอะอะแต่ว่าไม่อีกมุมนึงของกูก็รู้สึกว่าพอกูเรียนไทยอ่ะกูก็จะเข้าคณะมนุษยศาสตร์อยู่ดีมันก็คือคณะภาษาจีนแต่ในความโชคดีของกูที่กูเลือกมาจีนอ่ะเพราะว่าเหมือนเราได้ประสบการณ์มากกว่าคนที่เรียนภาษาจีนอยู่ไทยเพราะว่าเหมือนเราอยู่จีนเรามีเพื่อนต่างชาติเราได้คุยภาษาจีนกันจริงๆแต่ถ้าเกิดเราอยู่ไทยเราเรียนคณะภาษาจีนเราก็พูดแค่ในห้องเรียนปะแล้วพอเรามาออกนอกห้องเรียนก็คือมีแต่เพื่อนคนไทยเพราะฉะนั้นอันนี้มันคือความโชคดีอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าเลือกมาเรียนที่จีนใช่แต่ว่าถ้าพูดอย่างนี้ก็จะเหมือนกับบอกว่าการเรียนจีนจะทำให้ภาษาจีนเราพัฒนาได้ดีกว่าคนที่เรียนที่ไทยถามว่าถูกต้องไหมก็พูดตรงๆว่าใช่มันก็ทำให้การพัฒนาภาษาจีนของเรามันคล่องแคล่วกว่าแล้วก็ไปได้ไกลกว่าจีนเพราะว่าก็เหมือนเราใช้ภาษาทุกๆวันมันเหมือนเราได้ใช้ภาษากับคนที่มันเป็นภาษาของคนจีนจริงๆคนจีนจริงๆแล้วภาษาเขาเรียกว่าอะไรอะคำพูดเรามันจะค่อนข้างชัดเจนกว่าใช่มันจะแบบเปรี้ยวจุนเปรี้ยวจุนแต่ถ้าพูดตรงๆนะเพราะว่าถามว่าเคยเจอเพื่อนๆพี่ๆบางคนที่เขาจบจากคณะมหาวิทยาลัยที่ไทยเรียนภาษาจีนเหมือนกันเป็นคณะภาษาศาสตร์เหมือนกันเป็นคณะมนุษยศาสตร์ภาษาจีนเหมือนกันแล้วมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเจอไหมก็เคยเจอแล้วพอเราได้เปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าได้แลกเปลี่ยนความคิดกันเนี่ยก็ถามว่าจริงๆแล้วที่ไทยเนี่ยเรียนภาษาแล้วทำให้เราสามารถพัฒนาภาษาได้ดีเหมือนกันไหมคำตอบเลยครับพูดตรงๆว่าการเรียนอยู่ไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ภาษาเหมือนกันแต่เพียงแค่ว่า
ที่ประเทศไทยเราไม่ได้ใช้บ่อยเนาะ อืม เราไม่ได้จะเจอคนเจ้าของภาษาบ่อย เราไม่ได้ แต่ถว่ แบบว่าเจอประสบการณ์จริงๆ ประสบการณ์บ่อย ม ใช่แต่หลายคนนะผมพูดตรงๆว่าหลายคนที่ผมเจอเนี่ยที่เป็นพี่ๆเนี่ยเอาตรงว่าภาษาเก่งบางคนน่ะภาษาเก่งกว่าเราแต่ว่าเวลาเจอปัญหาจริงๆเจอหน้างานจริงๆอ่ะเหมือนกับว่าคนที่เขาอยู่ตรงนั้นจริงๆเนี่ยคนที่เขาเจอกับคนจีนคุยทุกวันจริงๆมันจะมีความแบบชัดเจนกว่ามีความแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เร็วกว่า แต่ว่า อะไร ที่ ประมาณนั้น ไทยอ่ะคือเหมือนคนที่เรียนมนุษยศาสตร์หรือเกี่ยวกับภาษาเนี่ยมันจะมีทุนอยู่แล้ว ให้ ช่ มา ช่ เรียนแบบว่าแลกเปลี่ยนที่จีน ใช่ ปี มาเรียน 2 ปีอะไรแบบเนี้ย อืม มันอันเนี้ยมันก็เลยแบบว่าทำให้คนที่เรียนมนุษยศาสตร์ที่ไทยอ่ะมันก็ยังได้ภาษาจีนที่เหมือนกับเราที่เรียนอยู่ที่นี่ ใช่ เพราะว่าเขายังมีประสบการณ์ที่แบบในปี 2 ปีที่เขามาแลกเปลี่ยนที่จีน อืม แต่กับเราคือมันตลอดทั้ง4 ปี ก็ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันคือความต่าง จะบอกว่ามันอยู่ที่ตัวบุคคลด้วยเหมือนกันส่วนหนึ่งเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยที่เรามาเรียนต่างประเทศเนี่ยแน่นอนว่าการที่เรามาแล้ว เราเลือกที่จะอยู่กลุ่มกับคนประเทศเดียวกันก็เป็นเรื่องที่เราจะทำเป็นอย่างแรกเนาะเพราะว่าเราบางครั้งมันกลัวฉะนั้นอาการที่มาแล้วเลือกที่อยู่แต่กับกลุ่มเพื่อนก็อาจจะทำให้ภาษาเราไม่พัฒนา ไม่ ได้ ใช่ เหมือนกัน ว่าเรามาจีนเราจะไม่เจอคนไทยนะทุกคน จะบอกว่ามอหัวตาเราคนไทยเกือบ300 คน เยอะไปไหนเจอแต่คนไทย คือไปไหนมาไหนคือคนไทยหมด เออ แต่แค่เราเลือกที่จะมีเพื่อนกลุ่มคนไทย และมีเพื่อนกลุ่มต่างชาติ ใช่ เราไม่ใช่ว่าเราจะเลือกแค่มีเพื่อนแค่กลุ่มคนไทยอย่างเดียว อืม เราต้องมีเพื่อนกลุ่มต่างชาติ ไว้คุยภาษา ไว้คุยแบบว่าให้เราพัฒนาภาษาของเราด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือข้อดีอย่างหนึ่งที่มาเรียนจีน อืม อืม อันนี้ก็ดีมาก เป็นการตัดสินใจที่รู้สึกว่ามันเป็นการตัดสินใจดีที่สุดในชีวิตอะ ดี เอ เลย อ ครับที่เป็นอย่างนั้น ต่อคำถามข้อที่ 3 นะคะ ก็คือสิ่งที่ต้องเตรียมสำหรับมาประเทศจีนมีอะไรบ้าง ในเรื่องของเอกสารหรืออะไรแบบนี้ อืม ของไอดินเตรียมอะไรบ้าง ถ้าเป็นของไอดินนะครับก็คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าไอดินตอนมาเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าแม่หาให้ถูกไหมแล้วก็ไอดินเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าตอนมาเนี่ยไม่ได้ยื่นไอคะแนนสอบ HK มาแต่แรกแต่ว่าเป็นลักษณะของการจ่ายทุนก็คือจ่ายเงินมาเรียนแต่ว่ามันก็ต้องมีการทดสอบภาษาจีนก่อนมาเรียนอยู่ดีใช่ไอดินเนี่ยตอนเตรียมตัวเนี่ยก็จะมีคะแนนสอบคะแนนเรียนจีนก็คือตอนที่เรียนม .4 ถึงม .6 เนี่ย อือฮึ คะแนนตรงนั้นน่ะมาช่วยก็คือเป็นคะแนน GPA เขาเรียก GPA อืม 1 คะแนน GPA แล้วก็เป็นใบจบม .6 ก็คือใบที่ยืนยันนักเรียนของโรงเรียนนั้นที่เราจบ แต่ใบจบม มา .6 ต้องเป็นฉบับภาษาอังกฤษ ใช่ต้องเป็น ฉบับ ภษ ทุกอย่าง ฤษ ต้องเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย อืม อืมแล้วตอนที่เรามาจำได้ว่ามันต้องใช้ JW มันจะมี JW ที่ต้องใช้ แต่ว่าไม่รู้ว่ารุ่นเด็กรุ่นใหม่อ่ะมันยังต้องใช้ไห เหมือน JW ตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดนะของถ้าอย่างตัวอย่างของรุ่นไอดินเนี่ยคือ JW เหมือนจะไม่ได้ยื่นแล้ว อืม ใช่ คือมันจะมีช่วงตอนก่อนมาทุกคนอาจจะสงสัยว่า JW คืออะไร ก็คือ JW มันคือเหมือนใบยินยอมการ มาเรียนจีน มาเรียนจีนก็คือเป็นใบที่เหมือนเรายื่นข้อมูลมาให้กับทางมหาลัยแล้วทางมหาลัยก็จะยื่นใบตอบรับมาให้เราอีกที อันนั้นเขาเรียกว่าเป็น JW แต่ว่าถามว่าณปัจจุบันเนี่ยยังมีไหม ก็คือต้องบอกว่าหลายๆ คนที่มาเรียนจีนณตอนนี้เหมือนจะมากับทางของเขาเรียกว่า เอเจนซี่ เอเจนซี่ไม่ใช่เอเจนซี่ต้องเรียกว่ามากับทางของทุน อย่างเช่นแบบทุนครูจีนครูนักเรียนไทยจีนอย่างนี้เป็นต้น ที่เขาก็จะส่งนักเรียนมาอยู่แล้วไอ้ทางเนี้ยมันก็จะมีใบยืนยันรับรองอยู่แล้วฉะนั้นตัวของ JW เนี่ยถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยคือพวกผมมันต้องส่งมาเอง ก็คือต้องส่งใบพวกนี้มาเองแล้วรอใบตอบรับมา แต่ถ้าเป็นรุ่นเนี้ยอาจจะไม่มั่นใจต้องไปเช็คเพราะว่าทุกปีไม่เหมือนกัน แต่ว่าเอกสารหลักๆของการขอทุนเลยนะ ใช่ มันจะมีเอกสารใบอาชญากรรม ที่เราต้องไปสถานีตำรวจ เพื่อที่เขาจะไปดูว่าในประเทศไทยเนี่ยเรามีคดีอาชญากรรมอะไรหรือเปล่า อันนี้สำหรับกูนะที่กูยื่นไป แล้วก็จะมีใบจบม .6 JPA อะไรแบบเนี้ยปกติทั่วไปเราก็จะมียื่น HSK เป็นแบบว่าฐานสำรอง
อ๋ออันนี้ไม่เหมือนกัน เพราะว่า อันนี้ไม่เหมือนกัน กูอ่ะของมึงคือแม่หาทุนให้เนาะแต่ว่าอันเนี้ยของกูคือกูอ่ะหาเอง เพราะเหมือนกูตัดสินใจแล้วที่กูบอกไปว่าโอเคจะมาเรียนที่จีนก็เลยตัดสินใจโอเคหาทุนเองอันนี้หาทุนเองก็เลยไปเจอทุนอายะชัยนี้นะคะทุกคนก็คือทุนนี้ก็เลยแบบว่าไปลองติดต่อกับเขาคืออันเนี้ยกูถามเขาเลยว่าทุนเนี้ยคือกูจ่ายเงินกูเรียนจบแล้วกูต้องไปทำงานให้เขาไหมกับอีกอันนึงคือทุนที่เป็นทุนฟรีเลยแต่เรียนจบเราต้องไปทำงานให้เขามันจะเหมือนพี่เบิร์ดอะเก็ตนั่นแหละเขาเลยบอกกูว่าทุนเนี้ยคือกูจ่ายแต่ว่าพอจบแล้วอะก็คือไม่ต้องไปทำงานกับเขาคล้ายกันอันนี้คล้ายกันอันนี้กูก็เลยเลือกทุนนี้แล้วพอกูเลือกทุนเนี้ยตอนที่กูมาจีนเลยอะตอนนั้นคือช่วงยุคโควิดแล้วกูต้องเสียแบบว่าค่าตั๋วแพงมากแล้วก็ค่ากักตัวค่ากักตัวใช่แต่ของไอดินอะน่าจะไม่มีกักตัวแล้วกักตัวไม่มีใช่เพราะว่าอันเนี้ยรุ่นกูอ่ะมันไม่ใช่เชิงกับรุ่นกูกลุ่มกูแล้วกันเป็นกลุ่มสุดท้ายที่โดนกักตัวที่จีนและเป็นวันสุดท้ายพอดีที่ออกจากการกักตัวที่ฝูเจียนแล้วเขาบอกว่ายกเลิกการกักตัวแล้วและเงินที่กูเสียไปเกือบแสนกับค่าตั๋วเครื่องบินทั้งหมดรวมกันเป็นแสนทำไมกูรู้สึกว่ากูทำไมเพราะว่าที่แรกอ่ะกูคุยกับที่บ้านอยู่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่มาตอนเนี้ยเราอาจจะไม่ได้มาเลยนะเราอาจจะเป็นเด็กเรียนออนไลน์ไปเลยนะกูเลยรู้สึกว่าโอเคเรายอมจ่ายแพงแล้วเราได้มาที่จีนดีกว่าแต่พอเรามาปุ๊บอะแม่งยกเลิกการกักตัวกูแบบกูอยากร้องไห้ไม่แต่เข้าใจในมุมมองของโมเพราะว่าพอพูดถึงเรื่องเรียนออนไลน์อะเข้าใจเพราะว่าณตอนนั้นอะโควิดมันกำลังมาแรงจริงๆแล้วตอนนั้นเหมือนสายพันธุ์โอมิครอนสายพันธุ์ใหม่มันกำลังแบบบูมด้วยแต่ว่าเอาไปเอามาเหมือนประเทศจีนเขาคุมได้เว้ยพอมันคุมได้มันก็เลยกลายว่าเรื่องนี้เขาก็สามารถปล่อยให้นักเรียนต่างชาติมาได้แต่เพียงแค่ว่าความยุ่งยากของการมาเรียนณเวลานั้นน่ะหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการตรวจปอดเรื่องของการตรวจสุขภาพที่มันมากกว่าปกติใช่เรื่องนี้ด้วยเรื่องการตรวจสุขภาพแล้วคืออะไรรู้ป่ะคือกูไปกักตัวใช่ไหมกูกักตัวประมาณอาทิตย์หนึ่งทุกวันนะตรวจโควิดทุกวันตรวจที่จมูกตรวจที่ปากและตรวจที่กระเป๋าเดินทางตรวจหมดทุกอย่างจะเป็นเหมือนแบบว่าวันนี้จะเป็นช่วงเช้าช่วงเย็นก็จะมาอีกแหละมันจะเป็นแบบเนี้ยวนลูปอยู่ทุกวันจนบางทีกูรู้สึกว่าตรวจแล้วอ่ะกูจะเป็นโควิดปะวะทั้งที่แบบว่ามันอาจจะไม่เป็นก็ได้ใช่แล้วพอถ้าเกิดว่าเราเข้าเมืองแบบว่ามาถึงจีนปุ๊บอะมันก็จะมีตรวจโควิดตรวจอะไรแบบนี้อีกมันหลายๆเรื่องเพราะว่ามันเป็นเหมือนยุคเราอ่ะมันเป็นยุคโควิดของจริงอ่ะโควิดเลยเพราะว่าตอนนั้นก็ต้องบอกว่าตอนแรกที่เรามาได้เรียนที่มหาลัยนี้นะที่มหาลัยหัวเฉียวต้าเฉยที่อยู่ที่จีนเนี่ยตอนแรกไม่ได้มาเรียนนี่ก็คือเราเรียนออนไลน์อยู่ที่ไทยอ่ะประมาณเทอมนึงและเทอม2ถึงได้ค่อยมาเรียนที่นี่ใช่เป็นอย่างนั้นมันอยากถามว่าความรู้สึกมันต่างไหมกับการเรียนออนไลน์ และการมาเรียนที่นี่ความรู้สึกมันเป็นยังไงโอ้โหโคตรต่างมันคนละเรื่องอยู่แล้วเพราะว่าเรียนอยู่บ้านมีคนในครอบครัวคอยดูแลมีข้าวมีน้ำกินแต่พอมาอยู่นี่มันคือการเอาตัวรอดแบบ survival คือไม่รู้อะไรเลยมันเรียนจริงๆอ่ะคือ8 โมงใช่ปะแต่ถ้ามันตีเวลาไทยตอนนั้นที่เราเรียนออนไลน์กันอ่ะคือ7 โมงใช่จะช้ากว่าชั่วโมงนึงแล้วคือต้องแบบว่าแหกที่ตาตื่นขึ้นมา7 โมงมาเรียนแล้วถามว่ามันเรียนรู้เรื่องไหมบอกเลยไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องจริงๆภาษาจีนไม่แข็งด้วยแล้วตอนนั้นเนี่ยโอ้โหครูพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยถึงกูที่จะได้ภาษาจีนอยู่แล้วอะแต่แค่รู้สึกว่าแม่งก็เรียนไม่รู้เรื่องเพราะมันไม่ได้แบบมาประเทศจีนจริงๆมันไม่ได้ใช้มันพูดง่ายๆเลยมันไม่ได้ใช้ภาษาจีนอะมึงเรียนจบไปปุ๊บคือมึงก็อยู่แค่ในออนไลน์แค่นั้นอะมันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเรียนยากจังวะถ้าเกิดว่าเราไปจีนเราจะรอดหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะถ้าเรากลับมาที่เนื้อหาหลักตอนแรกก็คือเรื่องของถามว่าการเตรียมตัวของเรานะตอนนั้นที่ต้องเอามาอะไรก็หลักๆก็จะมีเรื่องของใบยืนยันการเป็นนักเรียนจบม.6 แล้วก็มีเรื่องอันนี้ด้วยถ้าสมมติว่าในรุ่นเรามันจะเป็นเรื่องของการตรวจโควิดใบตรวจโควิดของเราจะมีใบตรวจโควิดแต่รุ่นนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าโควิดมันไม่มีอยู่แล้วนั้นก็หลักๆก็คือใบอาชญากรรมใบอาชญากรรม1แล้วก็พวกแบบว่า GPA ของเราใบยืนยันเกรดของเราก็คือรวมแต่ว่าต้องเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มีอะไรอีกใบตรวจสุขภาพใบตรวจสุขภาพอันเนี้ย3 อย่างหลักๆเลยที่ต้องมี
แล้วก็พาสปอร์ตสำคัญสุดอันนี้พาสปอร์ตแล้วก็คนไหนที่มีเรื่องของ HSK เนาะระดับการสอบ HSK ก็สามารถยื่นได้ ส่งมาด้วยเพราะว่าบางมหาลัยอ่ะมันจะมีเหมือนแบบว่าโอเคเรามี HSK 4ถึงเราจะอยู่ปี1นะแต่ HSK 4เราผ่านเราสามารถเลื่อนไปปี2ได้หรือบางทีเราสอบ HSK 5แล้วแม่งผ่านเราสามารถเลื่อนไปปี3ได้เลยทั้งที่เราอยู่ปี1มันสามารถมีแบบนี้ได้เพราะฉะนั้น HSK ก็สำคัญโอเคแล้วก็มีอีกไหมณตอนนี้ถ้าตอนนี้ถ้าเหมือนว่าก่อนที่จะมาจีนอะไม่มีอะไรแล้วแต่พอมาจีนปุ๊บอะมันก็จะมีเรื่องของเขาเรียกอะไรอะวีซ่าวีซ่า6วีซ่าประกันแล้วก็ซิมแล้วก็ซิมเดี๋ยวค่อยมาทำที่นี่ก็ได้ซิมมาทำที่นี่ได้แต่วีซ่ากับประกันอะก็มาทำที่นี่ได้แต่ว่ามันจะมีวีซ่าการขอเข้าเมืองคือเราต้องทำจากไทยอันนี้แต่ว่าวีซ่าที่มุกกำลังพูดถึงคือวีซ่าการเป็นนักเรียนที่จีนเราจะอยู่แบบว่าอยู่ประเทศจีนได้อะแค่ประมาณ15 วันปะในการที่เราไม่มีวีซ่าแต่ถ้าเกิน15 วันเราไม่มีวีซ่าเขาจะส่งเรากลับไปทันทีเพราะฉะนั้นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่มาประเทศจีนอยู่จีนปุ๊บเราทำอะไรเรียบร้อยแล้วเราไปถ้าเกิดว่าคนที่มาคนเดียวเนาะก็ต้องไปลองติดต่อในการขอทำวีซ่าเองแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่มากับทุนหรือว่ามากับโรงเรียนอันเนี้ยเขาจะพาเราไปทำอยู่แล้วอันเนี้ยคือต้องทำเลยเพราะว่าถ้าเราไม่ทำก็คือจะส่งตัวกลับบ้านแน่นอนใช่แล้วก็ส่วนเรื่องซิมก็คือที่เนี้ยเขาจะมีให้แล้วก็มันก็จะมีเรื่องของประกันที่เราต้องทำประกันก็คือมาวันแรกก็คือไปทำประกันเลยประกันเสียไปตอนนั้นประมาณ 1,200 หยวนก็ตีเป็นไทย 5,000 กว่า5,000 6,000 แต่ว่ามันครอบคลุม4 ปีนะมันไม่ใช่ปีเดียวมันคือ4 ปี 1,200 หยวนของเราของเราแต่ว่าในของแต่ละมหาลัยที่จีนอ่ะมันอาจจะมีความต่างกันไปแต่อันนี้ขอเสริมของเรื่องทุนหน่อยเรื่องทุนของเราอ่ะมันคือทุนของการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจ่ายให้เอเจนซี่และเราไม่ต้องไปทำแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะทำงานคืนเขาอันนี้กูมีเพื่อนเรียนอยู่เทียนจินแล้วเหมือนเพื่อนกูอะมันจะได้ทุนปีต่อปีทุนปีต่อปีมันคือการที่แบบว่ามึงเรียนปุ๊บมึงสอบปลายภาคถ้าคะแนนไม่ถึงมึงไม่ได้ทุนมึงต้องจ่ายเองแล้วคะแนนอะเขาจะไม่มาบอกไว้ว่าปีนี้คะแนนเกณฑ์เท่าไหร่ปีนี้เท่าไหร่คือยังไงมึงก็ต้องตั้งใจสอบให้ได้อะเหมือนปีที่แล้วเพื่อนกูสอบได้89มั้งคะแนนรวมทั้งหมดอะคือ89เต็ม100แต่คะแนนเกณฑ์ของเขาคือ90มึงมันแค่อีกคะแนนเดียวอะสุดท้ายเพื่อนกูเลยต้องจ่ายค่าเทอมนั้นเองมันก็เลยจะบอกว่าแต่ละทุนมันจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเลยมาแชร์ในมุมของเราที่มันเป็นทุนที่เราได้มานี่คำถามข้อที่4นะคะก็คือความรู้สึกแรกของเราเลยตั้งแต่เท้าเราก้าวมาเหยียบที่ประเทศจีนรู้สึกยังไงบ้างถ้าเป็นของไอเดียอย่าตอบว่ารู้สึกหนาวนะเพราะตอนในช่วงหน้าหนาวอย่านะตอนแรกก็ตอบแล้วแต่โดนตักไปก็ไม่แต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าจะให้พูดความรู้สึกได้จริงๆนะหนาวมันต้องพูดเรื่องนี้จริงหนาวจริงเพราะว่าอุณหภูมิอ่ะต้องบอกก่อนว่าที่ประเทศจีนที่เราอยู่อ่ะถามว่ามันอยู่แถบเมืองหนาวขนาดนั้นไหมก็ไม่ใช่ว่าฝูเจี้ยนอ่ะมันคือเมืองเขตเขาเรียกว่าเป็นเขตร้อนก็ได้เราเอาเรียกง่ายๆคือเราปรับสภาพร่างกายของเราไม่ทันเพราะจากไทยคือมันร้อนมากๆแล้วพอเหยียบจีนปุ๊บอะคือเสื้อกันหนาวแค่ตัวเดียวอะไม่อยู่มันไม่อยู่จริงๆมันคือเสื้อสเวตเตอร์ตัวเดียวมันไม่อยู่ใช่มันก็เลยต้องพูดเรื่องนี้ก่อนแต่ยังไงอุณหภูมิมันหนีไม่ได้จริงๆเพราะว่าถ้าถามว่าความรู้สึกแรกคิดมาเนี่ยก็คือเรื่องของอุณหภูมิอย่างแรกเลยเพราะว่าความต่างของอุณหภูมิของไทยกับจีนเนี่ยมันต่างกันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าไอ้เส้นเขตศูนย์สูตรอะที่จีนอะของเรามันขึ้นไปข้างบนแต่ของไทยมันอยู่ข้างล่างใช่มันต่างกันเพราะยังไงที่ไทยมันไม่มีหน้าหนาวอยู่แล้วตอนนั้นไทยน่าจะสัก28-30โอ้ไม่30-31เลยอะแล้วพอมาที่จีนบางทีมันติดลบบางที11 องศาอย่างเงี้ยแล้วกูยังจำได้คือครั้งแบบว่าเท้าเหยียบจีนออกจากเครื่องบินปุ๊บอะ11 องศากับเสื้อสเวตเตอร์ตัวเดียวที่ข้างในไม่ได้ใส่เสื้อคอเต่าหรืออะไรเลยมากเราก็คิดว่าเฮ้ยเราทนได้เพราะว่าที่ไทยอ่ะเรายังเคยเจออากาศหนาวอยู่นิดนึงในอุณหภูมิ22-23แต่มันไม่มันคือมันต่างกันแบบต่างกันมากใช่แล้วก็เรื่องของความรู้สึก
เรื่องของวัฒนธรรมส่วนหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยหลังจากที่เราออกมาจากสนามบินแล้วก็มาเจอกับข้างนอกเอาตรงว่าณช่วงเวลานั้นในมุมมองของพวกเราทุกคนรวมถึงตัวผมเองด้วยที่เพิ่งมาจีนครั้งแรกยังมองจีนในยุคของช่วงแบบยุคเก่าอยู่ก็คือช่วงยุคสมัยที่แบบเรายังเห็นจีนอยู่ตามไอ้ Discovery ตามแบบพวก Facebook ที่ว่าจีนยังแบบล้าหลังแล้วก็ยังมีความแบบว่าเป็นประเทศที่ยังไม่พัฒนาขนาดนั้ ทุ น กคนจะพูดว่าห้องน้ำจีนสกปรก ใช่เรายังมองอย่างนั้นอยู่ ใช่เรายังมองเป็นแบบนั้น แต่พอเราได้มาสัมผัสจ จ ริง ริงๆอ่ะไม่ใช่ ๆมันไม่ใช่ ไม่ตัดเอาตรงๆนะ ไม่ได้อวย อันนี้ความรู้สึกจริงว่า น้องๆญี่ปุ่น น้องๆญี่ปุ่นจริง ๆ เพราะว่ามันพัฒนาไปไกลมากทุกคนต้องมาเจอกับตัวเอง จริงๆถึงห้องน้ำจีนอ่ะมันไม่ได้สกปรกแต่แค่มันไม่ได้มีที่ฉีดก้น ใช่ เพราะฉะนั้นทุกคนก็คือต้องเตรียมกระดาษทิชชู่เอง อืม แต่ความรู้สึกแรกของกูเลยอะที่เท้าเหยียบจีนเลยนะกูกลัว อืม กูกลัวว่ากูจะคุยกับตมไม่รู้เรื่อง กูกลัวว่ากูต้องมานั่งติดตมแล้วทำให้คนที่มากับกูในกลุ่มนั้นอะต้องรอ เพราะว่ามันมีคนติดตมเว้ย มีหรอ มันมีคนติดตมประมาณ 2-3 คน แล้วกูเลยรู้สึกว่ากูจะพูดกับเขารู้เรื่องไหม เพราะว่าบางคนอะเราบอกว่าเรามาเป็นนักเรียน แต่เรายังไม่ได้ทำวีซ่าการเป็นนักเรียนที่จีน แต่เราแค่มีวีซ่าการมาจีนมันเหมือนแค่เรามาเที่ยวเว้ยเรายังไม่ได้มีวีซ่านักเรียนตอนนั้นเลยความรู้สึกแรกเคยรู้สึกกลัว แต่พอเราอยู่ไปนานๆเรามีวีซ่านักเรียนจีนแล้วอะแล้วพอเรากลับไทยเรามาจีนใหม่อะเขาแค่ดูวีซ่านักเรียนจีนอะเขาก็ไม่ได้ถามอะไรเราแล้วมันเลยเป็นความรู้สึกแรกที่รู้สึกว่าเรากลัว ถึงกูจะได้ภาษาจีน แต่กูก็ยังกลัวว่าแบบว่าเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเขาจะพูดอะไรมาเราจะตอบเขาไม่ได้อะไรแบบเนี้ยมันคือกลัวไปหมดแล้วมัน ก้าวแรกเลยอ่ะมันก็คือการตรวจโควิดแล้วอ่ะการตรวจโควิดการที่แบบว่าเราต้องแบบว่ามันเร็วแบบทุกอย่างมันเร็วมากเว้ยมึงกูตรวจโควิดกูเข้าไปในห้องนี้เสร็จแล้วกูออกไปเขียนกูต้องเขียนใบแบบว่ากรอกเข้าแบบว่าประเทศเขาเสร็จแล้วกูต้องแบบไปในตมเสร็จแล้วกูต้องไปเอากระเป๋าเสร็จแล้วคือเขาจะแยกกูขึ้นไปบนรถเลยอะบนรถคือที่กักตัวแล้วกูเป็นคนแรกของกลุ่มที่กูทำเสร็จแล้วกูเลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดกูไปอะแล้วกักตัวไม่ใช่ที่เดียวกันอะกูทำยังไงวะกูก็เลยแบบว่าต้องยอมคุยกับเขาบอกว่ากูรอเพื่อนก่อนได้ไหมเพราะว่ากูมากันเป็นกลุ่มมันเลยเป็นความรู้สึกกลัวแบบว่าตอนนั้นกลัวจนแบบว่ามือชาไปหมดอะมันไม่ได้นึกถึงว่าแบบว่ามันคืออากาศหน้าหนาวแล้วอะมันชาคือมันชาไม่ได้ตัวว่าแบบเฮ้ยเราจะรอดปะวะหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็นโควิดปะวะแต่พอมันแบบว่าได้ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอะมันเลยแบบว่าโอเคแต่อยากถามว่าตั้งแต่เรียนมายันปี 1จนตอนเนี้ยภาษาจีนยากไหมพูดตรงๆว่าณตอนมาแรกๆภาษาจีนผมเรียกว่าติดลบเลย เรียกว่าภาษาจีนไม่ได้เลยถึงแม้ว่าจะบอกว่าเคยเรียนตอนม.4 ถึงม.6 แต่ว่าเอาตรงณตอนเวลานั้นน่ะใจจริงเราไม่ได้จะเรียนจีนตั้งแต่แรกอย่างที่บอกว่ากะจะไปสถาปนิกเพราะนั้นภาษาจีนนี่ไม่ได้เป็นหนึ่งในแนวทางที่คิดจะมาแต่พอมันได้ทุนเราก็เลยเลือกที่จะมาดังนั้นน่ะผมพูดตรงๆว่าตอนผมมาเนี่ยพื้นฐานคือศูนย์แล้วก็ตอนมาแรกๆเนี่ยคิดแค่อย่างเดียวว่าทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเอาตัวรอดให้ได้คิดแค่นี้เลยมันเลยการว่าถามว่าในมุมมองของคนอื่นอาจจะมองว่าภาษาจีนเป็นภาษาที่ยากและยิ่งมีเสียงเล่าอ้างจากคนต่างประเทศทั่วโลกบอกว่าภาษาจีนเป็นภาษาที่ยากที่สุดในโลกแต่จากประสบการณ์ตรงพูดตรงว่าทุกภาษาบนโลกไม่มีภาษาไหนยากเลยเพราะว่าถ้าเราได้เรียนรู้ได้เข้าใจได้ลองมาสัมผัสเองจริงๆเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วทุกๆภาษาไม่ว่าจะภาษาจีนอังกฤษมันไม่ได้ยากเพียงแค่ว่าเราพร้อมจะเปิดใจแล้วลองมาพบเจอไหมแค่เรามีความพยายามในการเรียนในการแบบว่าอดทนกับมันคือตั้งแต่แบบว่ากูรู้สึกว่ากูมีความอดทนกับภาษาจีนมากนะ กูขอใช้คำนี้เลย เพราะว่าตั้งแต่มัธยมต้นมัธยมปลายอ่ะคือกูเลือกในสิ่งจีนอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นกูต้องเจอกับคำศัพท์ในแต่ละวันในแต่ละครั้งที่เรียนภาษาจีนอะถึงภาษาจีนมันจะมีแค่2คาบนะแต่ว่ามันจะแบ่งคือการฟังกับการเขียนในแต่ละครั้งที่กูเจอเราซื้อเข้ามาปุ๊บอะแผ่นกระดาษ A4
คำศัพท์เต็มหน้าประมาณ50 คำ60 คำเขียนตามคำบอกและไม่ได้เขียนตามคำบอกแบบ10 คำนะบางทีต้องเขียนหมดมันเลยรู้สึกว่าโอ๊ยถ้าเกิดว่าเราข้ามผ่านไอ้คำศัพท์พวกเนี้ยมาได้อะการเรียนภาษาจีนมันก็ไม่ได้แย่เพราะว่าทุกคนที่เริ่มจากภาษาแบบว่าการเรียนภาษาจีนอะคือการคัดศัพท์ใช่คัดจำคนที่สอบ HSK หรือคนที่เรียนภาษาจีนจะเข้าใจว่าเขาจะเข้าใจตรงเนี้ยว่าภาษาจีนอะไม่ใช่แค่เห็นมึงจะจำได้เลยเว้ยมึงต้องนั่งคัดในแต่ละตัวถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเอาคำว่าวอกับคำว่าเขียนเหมือนกันแต่แค่คำว่าเพิ่มตัวหน้าเข้ามาใช่บางคนอะรู้จักคำว่าวอแต่พอเราสายตาเราไปมองคำว่าอาจจะคิดว่าอันนี้คือแหละคือคำว่าวอถ้าคนที่เริ่มเรียนแรกๆจะงงจะสับสนกับความหมายพวกนี้เหมือนคำว่าหายแบบหายชื่อแต่มันยังอ่านได้อีกแบบหนึ่งคือคำว่าหวนที่แปลว่าคืนเขียนเหมือนกันเลยแต่แค่การอ่านออกเสียงมันคือคนละแบบเพราะฉะนั้นภาษาจีนหรือทุกๆภาษาเนี่ยแหละมันคือการที่เราต้องมานั่งจำมันไม่ได้มีภาษาไหนที่แบบว่าภาษาไทยมันไม่ต้องจำอยู่แล้วเพราะว่าเราคือคนไทยแล้วภาษาแม่มันคือภาษาแม่ของเราแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะเรียนภาษาที่2ภาษาที่3ทุกภาษามันคือการต้องจำการนั่งจำคำศัพท์ทุกอย่างเลยรู้สึกว่าภาษาทุกภาษามันยากแต่แค่เราต้องมีความพยายามในการเรียนมีความอดทนกับมันก็จะผ่านมันไปได้มันเลยรู้สึกว่าตอนเนี้ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นพอเราได้แล้วจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ถ้าในความรู้สึกแรกที่เรียนเลยรู้สึกว่ามันยากเพราะว่าภาษามันคือภาษาจีนมันคือมันมีขีดเยอะใช่ขีดแบบว่าบางตัว10 ขีดบางตัว8 ขีดอย่างเงี้ยคือเราต้องจำให้มันได้มันก็คือมันยากทุกภาษาเอาง่ายๆเลยมีอะไรอยากเสริมนะคะแต่ก็อีกอย่างหนึ่งด้วยสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญถ้าเราเป็นคนที่เรียนภาษากันมาตั้งแต่แรกสิ่งหนึ่งที่จำเป็นที่สุดในการเรียนภาษาเลยคือเรื่องของความกล้าที่จะใช้ภาษานั้นๆไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นหรือภาษารัสเซียหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณได้เริ่มเรียนภาษาเนี่ยแน่นอนคำว่าภาษามันคือการสื่อสารดังนั้นถ้าเราไม่กล้าที่จะใช้มันออกมาจริงๆมันก็จะไม่มีการพัฒนาเกิดขึ้นอันนี้ขอชื่นชมไอดินอันนี้ชื่นชมจริงๆคือเมื่อก่อนมันไอดินอาจจะภาษาไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ไอดินเป็นคนที่กล้าพูดอยากพูดอะไรมึงพูดออกมาผิดถูกช่างหัวแต่ว่าอันนี้คือกูกับไมเคิลจะเป็นคนที่แบบว่ามึงก็น่าจะรู้ที่แบบว่ามันพูดออกมามันพูดผิดปุ๊บกูบูลลี่ค่ะบูลลี่จนมันจำได้มันไม่ได้บูลลี่ด้วยกันที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรพูดไม่ถูกมันไม่ได้แบบบูลลี่แบบแกล้งเว้ยมันคือการบูลลี่เพื่อที่แบบมันไม่ใช่เชิงบูลลี่มันคือการแซวแล้วกันแซวเพื่อที่จะให้มันจำได้ว่าไอ้คำศัพท์จริงๆมันพูดยังไงคนที่ไม่เคยเรียนจีนเขาอาจจะแบบแปลแบบว่าวอสี่ฮวนหนี่ก็คือฉันรักคุณภาษาไทยมันคือฉันรักคุณใช่แต่การภาษาจีนมันคือต้องกลับกันในบางครั้งเพราะฉะนั้นมันเลยยากแต่ในตอนแรกไอดินคือพูดแบบว่าภาษาไทยเป็นยังไงภาษาจีนมึงเอาแบบนั้นเลยไม่มีไวยากรณ์ไม่มีอะไรเลยแต่ว่ารู้สึกว่ามันพัฒนาขึ้นแบบจริงๆมันอาจจะแบบว่าครั้งแรกมันอาจจะแบบว่าชนแก้วกับฉันการเปยเกินวออะไรแบบนี้เพื่อนกูแบบว่าไอดินกูต้องพูดกับมันประมาณ20 กว่ารอบมันถึงจะจำได้ตั้งแต่ปี2แล้วมันมาจำได้ตอนปี3ปีหนึ่งเต็มที่มันจำประโยคนี้ได้ไม่ต้องเข้าใจกันว่าภาษาจีนมันเรียงไวยากรณ์โดยการที่เอาสิ่งที่จำเป็นที่สุดขึ้นก่อนแล้วค่อยตามด้วยคำเชื่อมแล้วก็ตามด้วยสิ่งที่จำเป็นลงมาเรื่อยๆแต่พอคนไทยเราจะเป็นการเรียงแบบว่าสิ่งที่เราต้องการจะพูดแล้วก็ตามด้วยคำเชื่อมแล้วก็ตามด้วยสิ่งความจำเป็นนั้นอย่างเช่นชนแก้วกับชั้นอย่างเงี้ยมันคือคำว่าชนก็คือการเปยชนแก้วก็คือการเปยกับก็คือเกินชั้นก็คือวอแต่มันจะเป็นการเปยเกินวอมันก็ไม่ได้ไงมันต้องเป็นเกินวอการเปยมันก็คือการสลับเหมือนกับชั้นชนแก้วเหมือนภาษาไทยประธานมาอาจจะอยู่ข้างหลังแต่ภาษาจีนคือประธานแม่งต้องขึ้นข้างหน้าใช่อันนั้นความแตกต่างตรงไวยากรณ์นี้เป็นเรื่องใหญ่
พอสมควรที่ถ้าเรามาแล้วมันจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ต่อให้เราเรียนมาเยอะแค่ไหนอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไม่ได้ฝึกใช้จริงๆบางทีมันไม่กล้าใช้ด้วยบางทีเราอาจจะไม่กล้าด้วย สังคมที่จีนก็มีผลนะ โอ้มากเลย มาก เรื่องนี้ บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยก็อยู่กับเพื่อนคนไทยก็ได้นี่ก็ได้ฝึกภาษาจีนไม่นะมึงอยู่กับคนไทยมึงก็พูดไทยค่ะมันไม่มีใครมาพูดนั่งแบบมาพูดจีนหรอกเหมือนเนี่ยอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันก็คือพูดภาษาไทยมันไม่ได้มามีแบบว่าพูดจีนพูดอะไรแบบเนี้ยมันรู้สึกว่าการที่เราจะเมาคนอ่ะมันไม่สนุกถ้าสมมติว่าเอ้ยอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆเลยมึงอยู่ดีเรามาพูดจีนกันแต่ว่ามาเมาคนกันมันไม่ได้มีอรรถรส ไม่ได้เพราะฉะนั้นสังคมอ่ะคือส่วนสำคัญแบบจริงๆเลยของการมาอยู่ที่จีนเพราะฉะนั้นเลยรู้สึกว่าที่แรกอ่ะยังแค่รู้จักชื่อไอดินเว้ยยังแบบว่าไม่ได้สนิทขนาดนั้นและอันเนี้ยกูคบกับไมเคิลที่แรกกูก็กลัวเว้ยว่าแบบว่าเฮ้ยภาษาจีนกูจะได้ปะวะกูจะคุยกับไมเคิลรู้เรื่องปะวะกูจะแบบนู่นนี่นั่นปะวะเลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดกูทำได้เนี่ยมึงก็ต้องทำได้เลยเอามึงมาแบบว่ามาลองคุยกับไมเคิลนู่นนี่นั่นดูง่ายๆเลยน้องกิ่งหลายคนตอนนี้งงน้องกิ่งก็คือแฟนของไอดินนะทุกคนแฟนผมเองดูอย่างง่ายๆเลยน้องกิ่งช่วงแรกน้องไม่กล้าพูดเลยใช่ไหมล่ะแล้วพอได้มาแบบว่าซึมซับไปเรื่อยๆอ่ะจนตอนนี้คือน้องกล้าพูดกล้าที่จะแบบมาฟ้องไมเคิลว่าเนี่ยเกอตาเกอพี่เกอทาจะย่างอย่างเงี้ยมันคือน้องที่จะแบบว่ากล้าพูดมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าสังคมอ่ะมีผลมากๆมันอาจจะเป็นสังคมที่ใช้ชีวิตปกติที่มีเพื่อนคนจีนหรือสังคมร้านเหล้าสังคมร้านเหล้าอ่ะมันก็มีผลด้วยการที่แบบว่าเราไปร้านเหล้าจีนด้วยกันเราต้องขอน้ำแข็งน้ำแข็งเราอยากได้น้ำแข็งถังหนึ่งที่แรกเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยน้ำแข็งภาษาจีนคืออะไรวะจะพูดภาษาอังกฤษใส่เขาก็ไม่รู้เรื่องนะไอวันไอซ์บักเก็ตไม่รู้เรื่องนะคนจีนไม่รู้ภาษาอังกฤษกันนะพูดตอนเพราะฉะนั้นสังคมของการไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราได้ประสบการณ์อ่ะมันคือมันสำคัญแบบมากๆเพราะฉะนั้นอ่ะคนที่มาเรียนจีนอ่ะแนะนำเลยกล้าที่จะพูดไม่ต้องกลัวผิดไม่ต้องกลัวว่าจะถูกบูลลี่เมื่อกี้ที่พูดไปว่าบูลลี่ไอดินอ่ะมันไม่ได้เชิงว่าบูลลี่แบบว่ามันคือการแซวให้มันแบบว่าให้มันทำได้ให้มันจำไม่ได้บูลลี่จนมันร้องไห้นะมันแล้วแต่หลักมันแล้วแต่วิธีการของแต่ละคนนะมันต้องดูด้วยว่าเพื่อนๆของที่เราอยู่เนี่ยโอเคหรือเปล่าแบบด่าแบบไอ้ควายกูบอกมึงหลายรอบแล้วให้พูดแบบนี้พูดแบบนี้มึงยังจำไม่ได้เหรอมันคือการด่าเพื่อให้มันจำได้เว้ยมันเหมือนการกระตุ้นอ่ะมันต้องมีอะไรมากระตุ้นสักอย่างนึงอ่ะเหมือนถ้ากูไม่โดนด่ากูก็จะจำไม่ได้มันคือฟีลแบบเนี้ยมันเลยต้องด่าเพื่อให้มันจำได้แต่มันไม่ได้ด่าแบบว่าจนแบบเพื่อนร้องไห้หรืออะไรแบบนี้ทุกคนต้องเข้าใจไม่ต้องดราม่านะคะหยุดดราม่าอันนี้มันไม่ได้เป็นอะไรหนักขนาดนั้นนะเป็นการด่าเพื่อผลักดันเพื่อนให้เพื่อนจำได้มากกว่าเพราะว่ากูก็เคยมีคนบูลลี่กูมึงก็น่าจะรู้เขาพูดกับกูว่ายังไงกูอ่ะคือกูได้ภาษาจีนเว้ยแต่กูแค่ไม่กล้าพูดแล้วเขามาพูดกับกูว่าเนี่ยปี2อ่ะยังไงก็โดนแบบก็ลาออกอยู่ดีถ้าภาษาจีนยังเป็นขนาดเนี้ยยังไม่กล้าพูดคือกูกล้าพูดเว้ยแต่ว่ากูพูดไปกูเคยโดนบูลลี่จนแบบอันนี้คือการบูลลี่ของจริงคือการร้องไห้ยังกูไม่กล้าที่จะพูดภาษาจีนหรืออะไรเลยเพราะฉะนั้นกูเลยรู้สึกว่าโอเคถ้าเราที่จะกล้าแล้วเราทำให้คนที่มันบูลลี่เราอะเห็นว่าเราทำได้จนตอนนี้เราอยู่ปี4เราจะจบแล้วอะเขาจะแบบว่าจะไม่มากล้าบูลลี่เราอีกอ่ะมันเป็นฟีลเหมือนแบบว่าตบมือที่หลังดังกว่าปะหัวเราะที่หลังดังกว่าอะไรแบบฟีลแบบนั้นเลยรู้สึกว่าภาษาจีนทุกภาษามันยากหมดนั่นแหละก็อย่างที่พี่มุกว่าไปก็กล้าแสดงออกกล้าพูดเพราะว่าเสริมอีกเรื่องนึงอันนี้คือประสบการณ์ตรงที่ค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนหลังจากที่ผมมาเรียนภาษาต่างประเทศมาเรียนภาษาจีนนี่แหละเอาภาษาแค่ตัวสุดก็คือตัวอย่างง่ายสุดเลยที่เราเห็นกันชัดๆเลยก็คือภาษาอังกฤษดีกว่าใช้ภาษาอังกฤษง่ายสุดเพราะคนไทยเราจะคุ้นชินกับภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาจีนอาจจะมีบางคนที่เป็นลูกหลานคนจีนเนาะแต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยง่ายสุดคืออย่างการเรียนที่ประเทศไทยเราจะเน้นการเรียนกริยา3ช่องเน้นเรียนไวยากรณ์เน้นเรียนคำศัพท์เยอะๆแต่คำถามที่สำคัญสุดคือคุณเรียนแล้วคุณได้ใช้จริงเปล่าคุณคำศัพท์เยอะจริงในหัวแต่คุณกล้าพูดกับคน
ทางคนต่างประเทศจริงไหมเพราะว่าหลายคนเนี่ยที่ผมเจอไม่ว่าจะเพื่อนผมหรือรุ่นพี่ผมก็ตามเนี่ยบางคนได้ภาษาจีนเก่งกว่าผมมากๆผมพูดตรงๆว่าเก่งกว่าผมมากเลยบางคน SK 5 SK 6ไปแล้วแต่คำศัพท์ในหัวเยอะแต่พอเจอหน้างานจริงเนี่ยพูดติดขัดพูดไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่มีคำศัพท์หรือเขาไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเขารู้แหละแต่เพียงแค่ว่าพอมันเจอหน้างานจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสำเนียงเรื่องของอารมณ์ต่างๆเรื่องของสถานที่เวลาต่างๆมันทำให้การที่เราจะพูดอะไรสักคำออกไปมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างยากเพราะนั้นอ่ะหลายครั้งเวลาที่เราเจอคนต่างชาติหรือว่าเราเจอคนจีนหรือว่าเจอคนประเทศอะไรก็ตามแล้วเราต้องการที่จะฝึกภาษานั้นๆอ่ะเราพูดเลยเราพูดแล้วเรากล้าที่จะแบบแสดงออกไปดีกว่าที่เราจะเก็บเอาไว้คนเดียวเพราะถ้าเรามัวแต่กลัวว่าสิ่งที่เราพูดออกไปถูกต้องหรือผิดหรือว่าเราต้องมานั่งกังวลในเรื่องของไวยากรณ์ผมพูดตรงๆนะคนจีนบางคนไวยากรณ์บางเรื่องเขายังไม่รู้เรื่องเลยใช่ เราเรียนจีนอ่ะเอาจริงๆนะผมเรียนจีนที่นี่นะผมเรียนจีนที่มหาลัยนี้ที่ประเทศจีนแล้วผมเอาเรื่องฮั่นจื้อละกันผมเอาเนื้อหาฮั่นจื้อมันคือตัวอักษรจีนโบราณคนจีนบางคนยังไม่รู้เลยว่าวิชาฮั่นจื้อคืออะไรชื่ออะไรนะกูเหวินอะไรคือกูเหวินจื้อกูเหวินจื้อคืออะไรเอาไว้คนจีนดูคนจีนงงใช่เพราะว่าคณะที่มุกเรียนเนี่ยมันเป็นคณะต่างชาติมันจะไม่มีคนจีนมาเรียนด้วยเลยมันก็จะเจอพวกแบบว่าคนอินโดมาเลเซียเวียดนามลาวอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันจะมีอีกคณะหนึ่งคือขงจื้อที่อันนี้จะได้เรียนกับคนจีนเพราะฉะนั้นมันก็เลยต่างกันแต่ว่าถามว่าได้ใช้ภาษาจีนไหมมันได้ใช้อยู่แล้วเพราะว่าเราคุยกับเพื่อนต่างชาติแบบมาเลเซียหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคุยเป็นภาษาจีนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็คือมันต้องมีเพื่อนหลายๆกลุ่มไว้เหมือนกลุ่มในห้องเรียนกลุ่มใช้ชีวิตจริงหรือกลุ่มแบบว่ากลุ่มร้านเหล้าหรืออะไรแบบเนี้ยมันมีได้หมดเลยที่ทำให้เราสามารถฝึกภาษาและพัฒนาภาษาเราได้โอเคมาต่อกันที่คำถามข้อที่5นะคะก็คือเป็นคำถามข้อสุดท้ายก็คืออยากบอกอะไรกับน้องๆรุ่นใหม่ไหมที่อยากจะมาเรียนจีนก็พูดตรงนี้แล้วกันว่าก็ในการเรียนภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษก็ตามภาษาทุกอย่างเลยครับบนโลกไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มเรียนมีพื้นฐานอยู่แล้วหรือเป็นเอ็กซ์เพรสอยู่แล้วขอให้จำไว้อย่างหนึ่งว่าทุกภาษาบนโลกเราเรียนไว้ก็เพื่อใช้ในการสื่อสารแล้วก็ในการที่เราจะสามารถพัฒนาภาษาไปได้ดีในอนาคตเนี่ยสำคัญเลยก็คือการที่เราเลือกอยู่สังคมที่ดีเลือกอยู่ในกลุ่มคนที่เขาไปทางเดียวกันกับเราเลือกอยู่กับเพื่อนที่เขาช่วยเหลือเราได้ดีเพราะว่ายังไงก็ตามสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราอยู่รอดได้จนถึงทุกวันนี้นะในการเรียนจีนก็คือกลุ่มเพื่อนใช่กลุ่มเพื่อนสำคัญสุดแล้วก็คนที่จะมาเรียนที่จีนโดยเฉพาะคนที่เรียนจีนที่จะมาที่นี่นะที่วางแผนว่าจะมาผมบอกตรงเลยว่ามาเถอะลองมาเพราะว่าประสบการณ์แล้วก็สิ่งต่างๆที่เราได้เจอเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราได้ยินมาทั้งหมดหลายอย่างมันเป็นในทางที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราคิดเสมอเลยบางเรื่องที่เราได้ยินมาอาจจะเป็นสิ่งที่จริงบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องมาพิสูจน์เองว่าจริงหรือไม่บางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่มีมูลเหตุที่เป็นความจริงเลยอาจจะดีกว่าที่คิดก็ได้หรือบางเรื่องก็อาจจะแย่กว่านั้นก็ได้เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วการมาเรียนต่างประเทศเนี่ยผมพูดตรงว่าถ้าคุณได้มีโอกาสสักครั้งในชีวิตนะแล้วคุณมั่นใจกับตัวเองว่ามาแล้วเนี่ยคุณเลือกที่จะมาเพื่อที่จะเอาประสบการณ์เหล่านี้ไปใช้ในอนาคตได้เนี่ยให้มาเพราะว่าอย่างน้อยแล้วเนี่ยแน่นอนว่าสักครั้งนึงในชีวิตที่คุณมาใช้ชีวิตเนี่ยคนเรามีอายุกันมากสุดก็แค่60-70 ปีทุกวันนี้ดังนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสครั้งนึงแล้วคุณเลือกที่จะปล่อยมันไปมันอาจจะเสียดายในอนาคตแล้วมันย้อนกลับมาไม่ได้หลายๆครั้งดังนั้นก็ถ้ามีโอกาสก็มาครับอยากให้กำลังใจน้องๆรุ่นใหม่ไหมที่จะมาเรียนจีนสำหรับทุกคนแล้วกันครับไม่ว่าจะเป็นคนที่อยากที่จะเรียนต่อที่ต่างประเทศหรืออยากที่จะเรียนต่อในสาขาอะไรก็ช่างก็ทุกวันนี้โลกมันก็ค่อนข้างที่จะมีการแข่งขันสูง
มีความกดดันที่มากกว่าแต่ก่อนเยอะ ไม่ว่าจะเรื่องของความขัดแย้งต่างๆอะไรต่างๆก็แล้วแต่อย่างนึงเลยสำคัญที่สุดก็คือพยายามเชื่อมั่นในตนเองว่าสิ่งทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ แล้วก็จงทำให้เต็มที่ เพราะว่าอะไรก็ตามที่เราลงมือทำไปแล้วสุดท้ายแล้วผลที่มันจะตามมามันไม่ช้าก็เร็วสุดท้ายมันก็จะถึงผลของมันอยู่ดี เพราะคนที่พยายามคือคนที่ประสบความสำเร็จค่ะทุกค ต้อง น ครับ เพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องมีความพยายาม เราอย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา ปัญหาของเราในการมาเรียนจริงก็คือภาษา เราต้องเผชิญหน้ากับมัน แก้ปัญหาตรงนั้นที่อาจเราจะเคยโดนบูลลี่หรืออะไรมาก็ตาม เราแก้ด้วยการที่เรากล้าที่จะพูด ไม่ต้องกลัวที่จะพูดมันออกไป พูดผิดก็ไม่เป็นไรเราแค่จำแล้วมันต้องจำจริงๆอ่ะจำแล้วครั้งต่อไปพูดให้มันดีกว่าเดิมอ่ะอันเนี้ยขอเสริมคืออยากจะให้รีวิวมอของเราหน่อยสักเล็กน้อยเผื่อน้องๆคนไหนสนใจที่อยากจะมาเรียนมอเราให้รีวิวนิดหนึ่งก็เอาง่ายๆแล้วกันว่ามอดีสะดวกคนไทยเยอะถ้าสนใจก็มาเถอะแล้วมอเราอ่ะมันอาจจะไม่ได้เหมือนมออื่นเนาะที่จะสามารถไปอยู่หอนอกได้หรืออะไรแบบนี้อันนี้มอเราก็คือต้องอยู่หอในแล้วมันอาจจะเป็นทุกที่แหละที่มันต้องอยู่หอในเพราะที่จีนมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วก็คือหอปิดก็คือ5 ทุ่มหอปิด5 ทุ่มออกไปไหนไม่ได้เปิดอีกทีก็คือ6 โมงเช้าอันเนี้ยคือทุกคนต้องรับให้ได้เพราะว่าเชื่อว่าที่จีนมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วแล้ววัฒนธรรมที่จีนกับที่ไทยมันก็ต่างกันเรื่องการเรียนก็ต่างกันอันนี้ขอเสริมหน่อยอ่ะเรื่องการเรียนมันต่างกันแบบมากๆเอาอย่างง่ายๆเลยวันหยุดจีนกับวันหยุดไทยสมมติว่าวันนี้วันแม่ที่ไทยกำลังแบบว่าสมมติวันนี้วันแม่วันอะไร12 สิงหา12 สิงหาสมมติเป็นตรงกับวันจันทร์ที่ไทยหยุดก็คือหยุดเลยไม่มีชดเชยแต่ถ้าที่จีนหยุดตรงกับวันที่เราต้องไปเรียนอ่ะมันมีชดเชยแน่นอนเสาร์อาทิตย์อันเนี้ยคือเราต้องไปเรียนแบบแน่นอนบางทีเราหยุดจริง5 วันเว้ยเป็นแบบว่าวันชาติจีนเราหยุดจริง5 วันแต่สุดท้ายเราต้องไปเรียนชดเชยแบบสักวัน2 วันอะไรแบบเนี้ยมันคือที่จีนมันคือการแข่งขันไปหมดอ่ะแล้วถ้ายิ่งเรื่องตอนสอบอ่ะคนจีนก็คือจะไปเหมือนแบบว่านั่งอยู่ในห้องสมุดนั่งอ่านหนังสือนู่นนี่นั่นบางคนแบบว่าเครียดมากอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าถามว่ามันเรียนยากไหมมันไม่ได้ถึงขั้นยากที่แบบว่าเราต้องมานั่งเรียนแบบว่าซ้ำชั้นถ้าเราสอบตกมันคือยังมีเวลาให้เราแก้มีเวลาเราก็คือสามารถที่จะแก้ได้เราจะได้รู้ว่าโอเคเราผิดนะเพราะว่ามุกก็เคยมีแก้อันนี้พูดตรงๆเลยเคยมีแก้วิชาหนึ่งก็คือวิชาเย่ตูเพราะว่ามันคือมันอ่านไม่ทันจริงๆอ่ะแล้วพอเรามาแก้เรารู้สึกโอเคเราทำได้เราแก้ไม่ผ่านเราก็แค่ไปโรงเรียนใหม่แต่เราไม่ได้แบบว่าซ้ำชั้นคือยังไงเราก็ต้องอยู่ปี2เราไม่สามารถขึ้นปี3ได้อันนี้มันไม่ใช่สมมติเราตกเราก็แค่ไปเรียนกับรุ่นน้องแต่เราก็ยังอยู่ในปี3เราไม่เราไปเรียนเก็บใหม่เราไม่ได้แบบว่ามาซ้ำชั้นเพื่อที่จะแบบว่าต้องอยู่ปี2ใหม่อะไรแบบนี้อันนี้มันก็คือมันเป็นข้อต่างของเรื่องการเรียนที่ไทยกับที่จีนมันเขาเรียกว่าอะไรที่ไทยมันไม่ได้เรียนกดดันเท่าที่จีนขนาดนั้นมีอะไรอยากเสริมไหมกันสูงก็โดยรวมก็อย่างที่มุกพูดก็โดยรวมก็ประมาณนั้นถ้าเรื่องของการเรียนที่ประเทศจีนเรื่องของวัฒนธรรมการเรียนต่างกันโดยรวมก็เห็นคล้ายกันสิ่งที่เสริมจริงๆก็คงจะเป็นเรื่องของกฎระเบียบในการใช้ชีวิตที่มหาลัยซะมากกว่าเพราะว่าเราต้องเข้าใจด้วยว่าเราเป็นนักเรียนต่างชาติเนาะเราเป็นคนได้ทุนมาเราเป็นคนที่ได้ทุนมาแล้วอีกอย่างคือถ้าในมุมมองของครูอาจารย์ที่เขาเป็นคนดูแลเราแน่นอนว่าเขาก็ต้องมีความต้องรับผิดชอบเราอยู่แล้วดังนั้นถ้านักเรียนรุ่นใหม่หรือว่าน้องๆคนไหนที่มาเรียนแล้วรู้สึกว่าทำไมกฎระเบียบมันเยอะแยะไปหมดทำไมฉันจะต้องมาทำอะไรจิปาถะนู่นนี่นั่นคุณต้องคิดกับกันว่าถ้าสมมุติว่าคุณต้องดูแลลูกใครสักคนแล้วยิ่งเป็นคนมาจากต่างประเทศเป็นคุณจะทำยังไงมันคือคนที่มันไม่ได้คนเราไม่ได้คนประเทศจีนเราไม่ได้คนจีนเราคือต่างประเทศเราอยู่ไกลบ้านเราถ
ถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมามันก็จะยาก ที่จริงมันมีกฎระเบียบเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหอเรื่องการเรียนหรืออะไรแบบนี้ เราอาจจะได้เงินทุนกันอ่ะอันนี้พูดตรงๆคือเราได้เงินทุนกันเนาะมันก็คือ4 เดือน หรือแบบว่าเรียนปุ๊บสอบกลางภาคปุ๊บเราได้เงินทุนปลายภาคเราได้เงินทุน แต่ถ้าเมื่อเราทำผิด แบบว่าทำกับข้าวในหอ เอาแบตรถไปชาร์จในหอ ไม่ไปเรียนเลยอ่ะมันก็อาจจะมีตัดทุนหรือการโดนไล่ออกที่เฉยได้ใช่ เพราะฉะนั้นอยากจะแบบว่าให้กำลังใจน้องๆแล้วก็อยากจะสนับสนุนน้องๆแล้วกันที่อยากมาเรียนจีน อยากจะพูดว่าอย่ากกลัวแล้วก็เราอย่าไปทำความผิดนะทำความผิดปุ๊บเราก็จะโดนหักเงินทุนนะเราจะไม่มีเงินทุนนะแต่หักเงินทุนในหน้าที่เนี้ยมันก็คือมันต้องแล้วแต่เขาเรียกว่าอะไรอะแล้วแต่ทุนที่เราได้ด้วย เพราะว่าบางเงื่อนไขบางทุนอะเขาก็อาจจะไม่มีเงินทุนให้แต่บางทุนเขาก็อาจจะมีเงินทุนให้มันเลยต่างกัน เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่สนใจทุนก็สามารถติดต่อได้ทางอายาชัยนิดอันนี้คือของพี่มุกกับของไอดินจำชื่อได้ไหมนอกจากของผมก็จะเป็นของไอทุนนักเรียนไทยจีนอยู่ที่สาขากรุงเทพก็มีนะครับหรือว่าติดต่อผ่านทางไอFacebook IG ก็ได้เขียนว่านักเรียนไทยจีนมันก็จะมีติดต่อไปได้แล้วก็หรือว่าใครที่อยากจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากสอบถามข้อมูลส่วนตัวก็ได้ทางที่ IG พี่มุกนะคะ IG นี้และ IG ไอดิน IG นี้แต่ไปขาคนนั้นดีกว่าเพราะคนนั้นเขาชัดเจนกว่าก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากแบบว่าได้ข้อมูลอะไรเพิ่มในคลิปมันอาจจะยังแบบว่าไม่ได้ข้อมูลอะไรขนาดนั้นก็สามารถทักมาได้ก็คลิปนี้นะคะก็ขอบคุณที่มาแชร์ความรู้ด้วยกันอะไรกันเนาะแล้วก็คลิปหน้านะคะจะเป็นใครแล้วก็ท็อปปิกหัวข้อของเราจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามนะคะทุกคนคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย